สวัสดีค่ะใครๆก็เข้าครัววันนี้ค่ะแนนจะพาไปทำเมนูที่ง่ายมากๆเลยค่ะแล้วก็เหมาะกับการเป็นกับแก้มอย่างดีเลยนะคะก็คือเมนูมาม่ายำสามกรอบค่ะเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมแล้ววิธีทำกันก่อนเลยค่ะว่ามีอะไรบ้างส่วนผสมของเมนูมาม่ายำสามกรอบนะคะก็จะมีบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่บดแล้วค่ะกุ้งแห้งทอดปลากรอบและปลาหมึกแห้งทอดค่ะถั่วลิสงอบกรอบค่ะพริกแห้งทอดน้ำพริกเผาและผงปรุงรสต้มยำค่ะตะไคร้ซอยเฉียงทอดค่ะใบมะกรูดทอดน้ำมะนาวและมะนาวหั่นเต๋าค่ะส่วนผสมครบแล้วเดี๋ยวไปลงมือทำกันเลยค่ะเรามาลงมือทำกันเลยนะคะเริ่มจากใส่น้ำมะนาวลงไปค่ะตามด้วยน้ำพริกเผานะคะยีให้เข้ากันค่ะให้ตัวน้ำพริกเผาละลายนะคะพอน้ำพริกเผาเริ่มละลายแล้วนะคะเราก็ใส่มาม่าลงไปเลยค่ะก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะให้ตัวน้ำพริกเผานะคะเคลือบตัวบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปหรือมาม่าของเราเนี่ยค่ะให้เข้ากันจะเพิ่มความกรุบกรอบด้วยปลาหมึกกรอบนะคะก็เป็นปลากรอบค่ะแล้วก็เป็นถั่วลิสงนะคะหรือว่าใครจะเอาเป็นถั่วอย่างอื่นก็ได้ค่ะตามใจชอบเลยใส่ลงไปเลยเข้าให้เข้ากันค่ะด้วยกุ้งแห้งนะคะพริกทอดค่ะก็เป็นตะไคร้ทอดใบมะกรูดทอดค่ะตบท้ายด้วยผงปรุงรสต้มยำค่ะลงไปเลยคลุกให้เข้ากันค่ะพอเข้ากันดีแล้วนะคะเราจะปิดท้ายด้วยตัวมะนาวนะคะที่เราหั่นเป็นเต๋าเพื่อเพิ่มรสชาติเปรี้ยวนะคะคลุกเคล้าให้เข้ากันอีกครั้งนะคะพอเข้ากันดีแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปจัดใส่จานเสิร์ฟกันค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูยำมาม่าสามกรอบนะคะเป็นเมนูที่ทำง่ายมากๆเหมาะกับคนที่ชอบทานอะไรแบบกรุบกรอบนะคะแล้วก็มีความเผ็ดแซ่บของผงมาม่าต้มยำนะคะก็ใครที่อยากลองทำตามนะคะสามารถติดตามชมได้ทาง foodtravel.tv สำหรับวันนี้แนนไปก่อนสวัสดีค่ะ